ไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะตอนนี้ร้อนมากเลยนะคะตามกันมาเลยจ้าไปเที่ยวแล้วนะยิ้มก่อนนะอะไรขึ้นไปเที่ยวแล้วครับผมโอ้ออกมาจากที่พักแล้วขึ้นไปเที่ยวโอเคนะโอเคจ้ากำลังจะไปน้ำตกแต่สาวน้อยกันป๊าดีใจมากๆเลยได้ไปน้ำตกด้วยได้ไหมป๊าโอเคเดี๋ยวเตรียมตัวไปเลยค่ะแต่อันนี้ซื้อน้ำแข็งก่อนเพราะว่าร้อนมากเลยอากาศใช่ไหมป๊าคะดีใจนะได้ไปเที่ยวโอเคจะไปน้ำตกแต่สาวน้อยอยู่ในเขตของสระบุรีแต่เสื้อเป็นเพชรบูรณ์ไม่เป็นไรเนาะสวยเหมือนกันพี่เห็นฟันด้วยนะนี่ป๊าต้องนั่งกับรถฮุนไดนะนั่งสบายด้วยใช่ไหมครับใช่นะโอเคเราก็ต้องไปกันเลยจ้าตัวอะไรป้ามีตังค์โอเคจ้านี่อยู่ทางเข้าของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะมีที่จอดรถของผู้พิการผู้ที่ใช้วีลแชร์สะดวกสบายเลยค่ะที่จอดรถไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะว่าอยู่ทางเข้าพอดีเป๊ะเลยนี่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะทางขึ้นวีลแชร์ได้ด้วยสะดวกนะคะที่ผู้ที่ต้องใช้วีลแชร์เนี่ยก็สามารถมาได้เลยนะคะมีห้องน้ำของคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุผู้ที่ใช้วีลแชร์ส่วนตัวด้วยจ้าสบายเลยทีนี้มาอย่างสบายเลยใช่ไหมใช่ไหมใช่นะน้ำตกเป็นสาวน้อยสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะทำดีเลยแหละค่ะแต่อาจจะเข็นเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่ป๊าสบายเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ